ภายในชนบทอันเงียบสงบแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากความวุ่นวายของตัวเมืองแต่กลับอบอวลไปด้วยน้ำใจและความอบอุ่นของผู้คนหมู่บ้านชัยมงคลคือหมู่บ้านเล็กๆที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนใกล้เคียงอีกหลายหมู่บ้านผู้คนจากรอบด้านนำผลผลิตทางการเกษตรมารวมตัวกันที่นี่เพื่อรอพ่อค้าคนกลางรับซื้อและส่งต่อเข้าสู่ตลาดในเมืองใหญ่หมู่บ้านแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยวิถีชีวิตของเกษตรกรอย่างแท้จริงนาข้าวเขียวขจีผืนดินปลูกผักหลากชนิดตั้งแต่แตงโมแตงกวาข้าวโพดฟักทองไปจนถึงสวนส้มโอและผลไม้ตามฤดูกาลแม่น้ำสายหลักไหลผ่านทุกหมู่บ้านหล่อเลี้ยงผืนดินและผู้คนให้ดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่มั่นคงความอุดมสมบูรณ์มิใช่เพียงทรัพยากรธรรมชาติหากยังรวมถึงหัวใจของผู้คนในชุมชนนี้ด้วยท่ามกลางชีวิตที่หมุนไปอย่างเรียบง่ายนั้นวิชัยคือหนึ่งในชายหนุ่มที่เติบโตมากับผืนดินและกลิ่นโคลนเขาเป็นลูกชายของครอบครัวเกษตรกรที่ไม่ได้เพียงทำไร่ทำนาเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนรับซื้อผลผลิตจากชาวบ้านเพื่อนำไปจำหน่ายในตัวเมืองโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางความซื่อสัตย์และจริงใจของเขาทำให้ชาวบ้านไว้วางใจและเลือกนำผลผลิตมาฝากขายกับเขาอยู่เสมอวิชัยจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยด้านการเกษตรในกรุงเทพพ่อแม่ตั้งใจให้เขากลับมาพัฒนาการเกษตรของครอบครัวและใช้ความรู้ที่ได้มาแก้ไขปัญหาให้ชุมชนเขาจึงเริ่มทำสวนผักออร์แกนิกปลอดสารพิษส่งตรงให้ร้านอาหารและโรงแรมชื่อดังในตัวเมืองผลตอบรับดีเกินคาดความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเขาจำเป็นต้องจ้างแรงงานหลายคนมาช่วยดูแลแปลงผักตั้งแต่ขุดดินผสมปุ๋ยไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตและที่นั่นเองมานะได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของเขามานะเป็นลูกจ้างหนุ่มที่อายุมากกว่ารูปร่างผอมสันทัดผิวคล้ำดำจากการทำงานกลางแดดแววตาซื่อตรงและเงียบขรึมเขาไม่ใช่คนพูดมากแต่เป็นคนขยันอดทนและตั้งใจทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่เขาเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กเติบโตภายในวัดหลวงพ่อเลี้ยงจนโตเป็นหนุ่มเขาอาศัยอยู่ภายในวัดในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ห่างออกไปประมาณ5 กิโลเมตรเขาปั่นจักรยานเข้ามาทำงานทุกเช้าที่สวนของวิชัยในวันแรกที่มานะก้าวเข้าสวนผักออร์แกนิกของวิชัยไม่มีใครรู้เลยว่าการพบกันครั้งนั้นจะไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างท่ามกลางผืนดินกลิ่นหญ้าและแสงแดดยามเช้าบางความรู้สึกค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันทั้งสองต่างไม่ทันรู้ตัวว่าเส้นแบ่งของหน้าที่และหัวใจกำลังเริ่มสั่นไหวเรื่องราวความวุ่นวายความลังเลและความผูกพันที่ไม่อาจอธิบายระหว่างชายหนุ่มเจ้าของสวนกับลูกจ้างที่เข้ามาเปลี่ยนจังหวะชีวิตของเขากำลังจะเริ่มต้นณที่แห่งนี้แดดยามสายส่องลอดผ่านแนวผักเป็นริ้วๆลมอ่อนพัดให้ใบผักไหวซ่ากลิ่นดินชื้นหลังรดน้ำลอยคลุ้งไปทั่วสวนวิชัยยืนถือสมุดบันทึกเล่มเล็กข้างๆมีปุ๋ยวางเรียง2 กระสอบสีชมพูกับสีฟ้าดูคล้ายกันแต่คนละสีจนคนที่ไม่คุ้นอาจสับสนมานะยืนกอดอกมองสลับไปมาระหว่างกระสอบทั้งสองก่อนจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่จริงใจวิชัยปุ๋ย2 กระสอบนี้มันต่างกันยังไงเหรอครับวิชัยเงยหน้าขึ้นจากสมุดหันไปมองคนถามแสงแดดสะท้อนบนผิวคล้ำของมานะที่เปื้อนเหงื่อบางๆจากการทำงานตั้งแต่เช้าเขาหยุดคิดเพียงครู่ก่อนอธิบายอย่างใจเย็นกระสอบสีชมพูเอาไว้ใช้ตอนต้นผักยังเล็กครับเป็นปุ๋ยฟื้นฟูให้รากเดินดีดินร่วนขึ้นเขาชี้ไปที่กระสอบอีกใบส่วนสีฟ้าเอาไว้ใส่ตอนผักอายุประมาณ25 วันเป็นตัวบำรุงต้นกับใบจะทำให้ผักแข็งแรงสีสวยมานะพยักหน้าช้าๆฟังอย่างตั้งใจวันนี้พี่ณเอาสีชมพูไปคลุกกับดินแปลงใหม่ก่อนนะครับอัตราส่วนผมเขียนไว้ข้างกระสอบแล้วเดี๋ยวลุงชัยกับลุงมีจะมาช่วยวิชัยหยุดพูดเล็กน้อยเหมือนนึกอะไรได้ผมต้องเข้าเมืองเอาผักของชาวบ้านไปส่งตลาดสดก่อนบ่ายๆน่าจะกลับมาขณะพูดสายตาของวิชัยเผลอหยุดอยู่ที่มานะนานกว่าปกติเป็นสายตาของคนทำงานจริงจังแต่ลึกลงไปเหมือนมีความห่วงใยบางอย่างซ่อนอยู่โดยไม่ตั้งใจอ๋อ
เข้าใจแล้วมานะตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆแปลงนี้ดินนุ่มดีน่าจะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงก็เสร็จเดี๋ยวพี่จัดการให้เรียบร้อยรอยยิ้มนั้นเรียบง่ายไม่ได้ตั้งใจอะไรแต่กลับทำให้วิชัยเผลอยิ้มตามที่มุมปากรู้สึกเบาสบายอย่างบอกไม่ถูกลมพัดผ่านอีกครั้งใบผักสั่นไหวเหมือนรับรู้บางอย่างทั้งสองยืนมองสวนผักตรงหน้าเงียบๆชั่วครู่ก่อนจะแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองทิ้งไว้เพียงความรู้สึกอุ่นๆที่ค่อยๆงอกงามช้าๆเหมือนผักอ่อนในผืนดินรถกระบะสีขาวคู่ใจแล่นออกจากหมู่บ้านชัยมงคลในยามสายท้ายรถบรรทุกผักสดหลากชนิดเรียงซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบทั้งผักใบเขียวผักสวนครัวและผลไม้ตามฤดูกาลกลิ่นดินสดใหม่ยังติดอยู่กับตะกร้าไม้และลังพลาสติกเสมือนเพิ่งถูกเด็ดออกจากแปลงไม่กี่ชั่วโมงก่อนภายในรถมีคนงานอีก2 คนนั่งอยู่เงียบๆต่างคนต่างมองวิว2 ข้างทางที่ค่อยๆเปลี่ยนจากทุ่งนาและสวนยางเป็นถนนคอนกรีตและตึกแถววิชัยจับพวงมาลัยอย่างมั่นคงสายตาจดจ่อกับถนนแต่ในหัวกลับนึกถึงงานที่ค้างอยู่ในสวนผักแปลงใหม่ที่เพิ่งแตรมดินและคนที่กำลังทำงานอยู่ที่นั่นเมื่อรถเข้าสู่ตัวเมืองเสียงจอแจค่อยๆดังขึ้นพวกเขาจอดเทียบด้านหลังโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งตามขั้นตอนที่คุ้นเคยคนงานลงจากรถยกตะกร้าผักและผลไม้เข้าไปยังห้องครัวอย่างคล่องแคล่วพนักงานโรงแรมทยอยออกมาตรวจรับสินค้าสีหน้าและแววตาบอกชัดถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพที่ส่งมาตลอดจากโรงแรมหนึ่งไปยังร้านอาหารอีกหลายแห่งทุกอย่างดำเนินไปอย่างเป็นระบบรายการสั่งซื้อถูกจัดส่งครบถ้วนผักสดยังกรอบผลไม้ยังคงสีสันและกลิ่นหอมเหมือนเพิ่งเก็บจากต้นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับไม่ต้องมีคำพูดมากเพราะความเชื่อใจถูกสร้างขึ้นมานานแล้วเมื่อภารกิจสุดท้ายเสร็จสิ้นวิชัยไม่แวะพักไม่เสียเวลาอยู่ในเมืองนานอย่างที่เคยทำในบางวันเขาขึ้นรถทันทีหมุนกุญแจสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นพร้อมกับความรู้สึกเร่งรีบที่ซ่อนอยู่ในใจรถกระบะสีขาวมุ่งหน้ากลับออกจากตัวเมืองตึกสูงค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแนวต้นไม้ถนนเริ่มโล่งลมพัดแรงขึ้นวิชัยผ่อนคลายมือจากพวงมาลัยเล็กน้อยแต่ความคิดยังคงอยู่ที่สวนผักงานที่ยังรอและใครบางคนที่กำลังอยู่ท่ามกลางแดดและดินเขาเหยียบคันเร่งอย่างมั่นคงเหมือนหัวใจที่กำลังมุ่งกลับไปยังจุดที่ตัวเองรู้สึกผูกพันมากกว่าที่คิดวิชัยหนุ่มหล่อจากฟ้ากรุงไกลวางฝันเมืองแดดบ่ายแก่สาดลงมาจนพื้นดินร้อนระอุอากาศนิ่งเหงื่อไหลง่ายลมแทบไม่พัดผ่านสวนผักที่กำลังปรับปรุงแปลงใหม่รถกระบะสีขาวจอดสนิทตรงขอบสวนวิชัยก้าวลงจากรถชะลอฝีเท้าโดยไม่รู้ตัวก่อนจะหยุดยืนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นเดิมสายตาของเขามองไปยังกลางแปลงผักมานะกำลังขุดดินอย่างตั้งใจทุกจังหวะของจอบที่ยกขึ้นและฟาดลงบนผืนดินเต็มไปด้วยแรงและความสม่ำเสมอกางเกงยีนซีดแนบไปกับขาแข็งแรงที่ยืนมั่นคงบนดินนุ่มภาพนั้นทำให้วิชัยเผลอหยุดหายใจไปชั่วครู่หัวใจเต้นแรงอย่างไร้สาเหตุขุดดินใส่ปุ๋ยไปเกือบหมดแล้วมานะพึมพำกับตัวเองเหมือนพูดให้กำลังใจเหลือแปลงสุดท้ายถ้าทำทันก่อนเย็นพรุ่งนี้น่าจะลงเบี้ยผักได้วิชัยก้าวเข้าไปใกล้ยิ่งเข้าใกล้เสียงหัวใจก็ยิ่งชัดขึ้นอย่างแปลกประหลาดเขาหยุดยืนข้างแปลงก่อนเอ่ยเสียงเบาเกือบกลืนไปกับเสียงจิ้งหรีดที่เริ่มร้องรับยามเย็นเลิกงานก่อนเวลาก็ได้นะพี่นะพักก่อนก็ได้ครับมานะชะงักมือเงยหน้าขึ้นมองเหงื่อไหลลงตามขมับเสื้อสีขาวแขนยาวขุ่นตัวเก่าและกางเกงยีนส์ตัวเดิมเปียกโชกไปด้วยเหงื่อแนบชิดกับเนื้อทำให้เห็นสรีระของร่างกายที่เด่นชัดในแต่ละส่วนแต่แววตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิมกลับมาเร็วเหมือนกันนะครับ
เขายิ้มบางๆพี่ว่าจะทำแปลงนี้ให้เสร็จเหลือนิดเดียวเองแปลงที่ทำเสร็จแล้วใส่ปุ๋ยสีชมพูคลุกดินเรียบร้อยพรุ่งนี้รดน้ำก็ลงต้นผักได้เลยขณะที่พูดมานะยืนอยู่ตรงหน้าเสื้อผ้าที่เปียกเหงื่อแนบไปกับตัวทำให้วิชัยต้องรีบหลบสายตาไม่ใช่เพราะไม่อยากมองแต่เพราะกลัวอีกฝ่ายจะรู้สึกถึงความผิดปกติของหัวใจตัวเองพรุ่งนี้ค่อยทำต่อก็ได้ครับพี่วิชัยพูดพลางมองไปอีกทางอากาศร้อนแบบนี้หักโหมมากเดี๋ยวไม่สบายเอานะอีกนิดเดียวเองมานะหัวเราะเบาๆก่อนจะยกจอบขึ้นขุดต่อพี่ไหวอยู่วิชัยสายหัวเล็กน้อยยิ้มออกมาอย่างยอมแพ้พี่ณนี่ดื้อจริงเว้นจังหวะก่อนจะพูดติดตลกใครได้ไปเป็นแฟนคงต้องบ่นจนปากแฉะแน่เลยมานะหัวเราะหึพลางหยุดมือยืนพิงจอบ ใครจะมาสนใจคนอย่างพี่แหละครับน้ำเสียงเรียบแต่แฝงความถ่อมตัวเนื้อตัวมอมแมมรถก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีกินข้าววัดนอนวัดมันเป็นไปไม่ได้หรอกวิชัยหันกลับมามองสายตานิ่งขึ้นเสียงเบาลงแต่จริงใจอย่าคิดแบบนั้นสิพี่วิชัยยิ้มอ่อนๆก่อนพูดต่อความรักมันไม่ได้มีสูตรความรักจะเกิดไม่ต้องเปิดตำราหรอกครับความเงียบสั้นๆแทรกเข้ามาระหว่างคำพูดก่อนที่ทั้งสองจะหัวเราะออกมาพร้อมกันเสียงหัวเราะนั้นเบาแต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาดแสงแดดเริ่มอ่อนลงเงาของทั้งสองทอดยาวบนผืนดินเดียวกันรอยยิ้มที่สบกันเพียงชั่วครู่เหมือนกำลังบอกว่าบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆโดยที่หัวใจทั้งสองดวงเริ่มรับรู้พร้อมกันแล้วพรุ่งนี้พี่ไม่ได้ทำหรอกครับผมจะให้ลุงมีกับลุงแหนมทำต่อส่วนพี่เข้าเมืองไปกับผมเย็นนี้พรุ่งนี้ผมจะให้พี่ช่วยเอาปุ๋ยใส่รถแต่เช้าและซื้ออุปกรณ์การเกษตรเพิ่มเติมนิดหน่อยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขับไปช่วงเช้าเรากลับมาถึงนี่ก็น่าจะสายๆคนงานสามารถทำงานได้เลยว่าแต่พี่ไปได้ไหมไปได้ครับไปตอนนี้ยังได้เลยเราไม่ได้ไปกลับนะครับคืนนี้เรานอนในเมืองพรุ่งนี้เช้าทำธุระช่วงเช้ากลับมาเลยเย็นนี้พี่ไม่ต้องกลับวัดกินข้าวที่นี่แล้วเราเข้าเมืองเลยแล้วเสื้อผ้าพี่ล่ะพี่ไม่มีเปลี่ยนใส่ชุดเดิมพอดีวิชัยเหม็นแน่ผมซื้อเสื้อผ้ามาไม่ได้ใส่หลายตัวอยู่เดี๋ยวผมยกให้พี่เลยน่าจะใส่ได้เพราะผมเผื่อไซส์ไว้เยอะพี่เกรงใจนะก็ใช่อะดิยืนคุยกันอยู่2 คนผมจะให้ใครล่ะไอพี่ณก็พูดแปลกวิชัยพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆพี่เกรงใจนะถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับพี่ขอบใจมากนะไม่เป็นไรหรอกพี่ทำงานมากับพ่อแม่ผมนานมากพี่เป็นคนขยันเชื่อใจได้พ่อกับแม่เคยพูดอยู่เสมอว่าพี่เปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวผมเลยนะอย่าทำให้พวกท่านผิดหวังขอบใจมากที่เชื่อในตัวพี่มาตลอดพี่มานะเปรียบเสมือนพี่ชายผมเลยนะผมเห็นพี่ทำงานเหนื่อยทุกวันแค่นี้มันยังน้อยไปผมตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้ผมจะพาพี่ไปกิน KFC ก่อนกลับบ้านผมเลี้ยงเองวิชัยพูดเสร็จมานะตาลุกวาวจริงเหรอวิชัยเกิดมาพี่ไม่เคยกินเลยนะเห็นแต่ในทีวีมันคงแพงน่าดูใช่ไหมไม่แพงหรอกพี่กินกันแค่2 คนไม่เปลืองหรอกถ้าพี่ชอบผมจะพาไปกินบ่อยๆนะขอบคุณมากครับบ่อยเกินก็ไม่ดีหรอกพี่เกรงใจมานะพูดพร้อมก้มหน้าลงคิดอะไรมากไอพี่ณพี่อยู่กับผมตั้งแต่ผมตัวเล็กๆผมยังจำได้เลยว่าพี่เอาอมยิ้มให้ผมกินทุกวันเลยนะผมจำได้แต่ตอนนี้ผมหาเงินหาทองเองให้พี่แค่นี้จิบเก่งครับเก่งมีชัยของพี่เก่งอยู่แล้วมานะพูดพร้อมกับยิ้มส่วนมีชัยเขินจนหน้าแดงหลบตามานะไปอาบน้ำกินข้าวแม่ทำกับข้าวไว้รอผมบอกไว้แล้วว่าผมจะเข้าเมืองกับพี่ณนอนค้างที่นู่นเลยสายๆค่อยกลับทั้งคู่เดินคุยกันเข้าบ้านมีชัยอาบน้ำและนั่งกินข้าวสักพักทั้ง2 คนขึ้นรถขับออกจากหมู่บ้านทันที วิชัยหนุ่มหล่อจากฟ้ากรุงไกลวางฝันเมืองใหญ่กลับใจบ้านนารับซื้อผักเขียวเรียงเต็มตาสืบงานครอบครัวที่พ่อแม่ฝากมาธุรกิจใหญ่โตคนงานมากมายแต่หัวใจกลับเดียวได้ทุกวันจนเช้าวันหนึ่งแดดอ่อนผูกพันเขาได้พบใครค่ำคืนในตัวเมืองต่างจากหมู่บ้านอย่างสิ้นเชิงแสงไฟจากถนนและอาคารสูงสะท้อนพื้นทางเดินเป็นเงาวูบไหววิชัยและมานะเช็คอินเข้าพักในโรงแรมเล็กๆที่วิชัยโทรจองไว้ล่วงหน้า
หลังเก็บสัมภาระเรียบร้อยทั้งสองไม่รอช้าชวนกันออกมาเดินเล่นตลาดนัดกลางคืนที่อยู่ไม่ไกลนักทันทีที่ก้าวเข้าเขตตลาดเสียงผู้คนเสียงพ่อค้าแม่ค้าเสียงหัวเราะและเสียงต่อรองราคาดังระงมร้านเรียงรายยาวสุดสายตาเสื้อผ้าของกินเครื่องใช้ทั้งมือหนึ่งและมือสองวางขายปะปนกันตลาดคืนนี้ดูคึกคักกว่าที่มานะเคยเห็นโอ้โหคนเยอะจังก็ตลาดนัดนี่เพ่จะให้เงียบเหมือนป่าช้าได้ไง เดี๋ยวผมพาพี่ณไปดูเสื้อมือสองถูกดิตัวละ20-30เองผมมาซื้อประจำยังดูใหม่ๆอยู่เลยเขาเดินนำหน้าอย่างคุ้นเคยส่วนมานะเดินตามมองไปรอบๆด้วยความตื่นตาเหมือนคนเพิ่งเข้ามาเมืองกรุงครั้งแรกซื้อได้ครับแต่ไม่เยอะนะเงินมีจำกัดมานะพูดพลางล้วงมือแตะกระเป๋ากางเกงไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมซื้อให้วิชัยยิ้มบางๆสบตากับมานะมากับผมแล้วไม่ต้องคิดมากทั้งคู่ใช้เวลานานพอสมควรกับร้านเสื้อมือสองวิชัยเป็นฝ่ายเลือกลองทาบลองถามส่วนมานะยืมดูเงียบๆด้วยความเกรงใจแต่แววตากลับดูอบอุ่นทุกครั้งที่ถูกถามความเห็นถุงในมือเริ่มพรุงพรังจนวิชัยเอ่ยขึ้นหิวหรือยังพี่ณก็หิวนะกินข้าวตั้งแต่เย็นตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วผมเบื่อข้าวละไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมน้ำเสียงกระตือรือร้นมีร้านประจำผมเลยร้านนี้ผักเยอะผมเห็นพี่ชอบกินผักคืนนี้เดี๋ยวพาพี่ลุยสวน วิชัยดูท่าทางตื่นเต้นเป็นพิเศษดีเลยพี่อยากซดน้ำร้อนๆพอดีผักเยอะพี่ชอบร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆริมถนนสว่างด้วยหลอดไฟนีออนบนโต๊ะมีผักสดกองพูนเครื่องปรุงเรียงรายมานะนั่งมองแสงไฟยามค่ำคืนอย่างเงียบๆนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาได้นั่งกินข้าวในเมืองแบบไม่รีบไม่ต้องคิดเรื่องงานหลังอิ่มท้องทั้งคู่เดินกลับโรงแรมผ่านสวนสาธารณะกลางเมืองลมเย็นพัดเบาๆมีผู้คนนั่งประปรายวิชัยชะลอฝีเท้านั่งพักรับลมหน่อยไหมพี่ณทั้งสองนั่งลงบนม้านั่งยาวไฟส้มสลัวส่องใบหน้าให้ดูอ่อนโยนขึ้นพี่ณรอผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมมาไม่นานวิชัยกลับมาพร้อมเบียร์6 กระป๋องและขนมขบเคี้ยวเอานี่พี่นานๆเข้าเมืองทีอยู่บ้านคงไม่กล้ากินพ่อดุเขายิ้มมากินที่นี่นิดหน่อยคงไม่เป็นไรเป็นกระใสจะดีเหรอเดี๋ยวก็เมาหรอกคนละ3 กระป๋องเองไม่เมาหรอกผมก็นานๆกินทีงั้นก็ได้ครับเสียงกระป๋องเบียร์กระทบกันเบาๆบทสนทนาเริ่มไหลไปเรื่อยๆหัวเราะหยอกล้อเหมือนเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานจนเวลาผ่านไปมานะเริ่มเอ่ยถามน้องชัยคิดยังไงถึงพาพี่ดื่มล่ะผมแค่อยากกินเสียงเริ่มพร่ากินแล้วมันสบายใจลูกคุณหนูอย่างคุณวิชัยมีอะไรกลุ้มใจหรือเปล่านะครับน้ำเสียงอ้อแอแต่จริงใจถ้ายังเห็นพี่เป็นพี่ชายปรึกษาได้นะวิชัยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าถ้าผมบอกพี่ต้องมองผมเปลี่ยนไปแน่บอกพี่มาเถิดพี่จะฟังวิชัยเงยหน้ามองแววตาสั่นไหวพี่เป็นห่วงผมเหรอหรือคิดอะไรกับผมเปล่าก็เป็นห่วงไงแล้วถ้าผมคิดล่ะพี่คิดกับพี่คิดแบบไหนลมหายใจของวิชัยสั่นก่อนคำสารภาพจะหลุดออกมาผมเป็นเกย์พี่ผมเป็นมานานแล้วคำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูที่ปิดตายมาทั้งชีวิตเสียงสะอื้นเบาๆตามมาความอัดอั้นถูกถาโถมออกมาไม่หยุดผมเป็นมานานแล้วผมเริ่มรู้สึกว่าผมชอบผู้ชายมาตั้งแต่เรียนปวสแล้วแต่ด้วยที่ผมเป็นลูกชายเดียวเป็นความหวังของพ่อแม่ทำให้ผมมีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจมาจนถึงทุกวันนี้ไงล่ะพี่เข้าใจไหมพี่รู้ไหมถึงแม้ว่าผมจะชอบผู้ชายด้วยกันผมเรียนปริญญาที่กรุงเทพผมก็ไม่เคยมีใครคบใครและมีอะไรกันกับผู้ชายด้วยกันเลยผมแค่ศึกษาว่าความคิดของผมจะแก้ไขได้ไหมจะแก้ไขยังไงแต่ผ
ผมทำไม่ได้พี่ ใจมันเปลี่ยนไม่ได้ ใจมันเปลี่ยนไม่ได้พี่มณะ ใจมันเปลี่ยนไม่ได้ ผมทำไม่ได้ มานะฟังมาถึงจุดนี้ทำให้เขาถึงกับน้ำตาไหลตามวิชัย ก่อนที่เขาจะโอบไหลดึงวิชัยเข้ามากอดเพื่อปลอบใจ พอแล้วพอแล้ว พี่เข้าใจแล้ว ไม่ต้องร้องนะ มีพี่อยู่ตรงนี้ เสียงสะอื้นค่อยๆแผ่วลงก่อนวิชัยจะเอ่ยอีกครั้ง พี่มานะ พี่จะกอดไหม ถ้าผมบอกว่า ผมแอบชอบพี่มาตั้งแต่ม.6 คำพูดนั้นหนักแน่นแต่เปราะบาง น้ำตาไหลไม่หยุดกลับห้องกันครับน้องชัย มานะพูดเบาๆก่อนจะพยุงตัววิชัยให้ยืนขึ้น เมามากแล้ว เขาค่อยๆเก็บของพยุงร่างที่สั่นไหวเดินกลับโรงแรม ทิ้งสวนสาธารณะที่เงียบลงเรื่อยๆไว้เบื้องหลัง พร้อมความลับที่เพิ่งถูกเปิดเผย และหัวใจ2 ดวงที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วิชัยหนุ่มหล่อจากฟ้ากรุงไกลวางฝันเมืองใหญ่กลับใจบ้าน ณห้องพักในโรงแรมเล็กๆ ที่ไฟสีส้มสลัวทอดเงาลงบนผนัง เสียงประตูปิดลงเบาๆ มานะพามีชัยเข้ามาภายในห้อง กลิ่นแอลกอฮอล์ปะปนกับอากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศ มีชัยทรุดตัวลงนั่งบนเตียง ร่างกายที่เคยแข็งแรงสั่นไหวเหมือนคนหมดแรง เขาก้มหน้าปล่อยให้น้ำตาไหลลงมาไม่ขาดสาย เหมือนความรู้สึกทั้งหมดที่อัดแน่นมานานกำลังทะลักออกมาในคืนเดียว มานะยืนอยู่ข้างเตียงไม่พูดอะไรในตอนแรก เขาเพียงยืนมองเงาร่างนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้งก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปวางบนไหล่ปลอบทั้งที่ไม่แน่ใจว่าคำไหนจะเยียวยาได้จริง ไม่นานนักฤทธิ์เหล้าก็พามีชัยเอนตัวลงนอน เสียงเพ้อเบาๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอฝั่งไม่เป็นคำพูดแต่เต็มไปด้วยความอัดอั้นเดี๋ยวพี่เอาผ้าเย็นมาเช็ดหน้าให้นะมานะพูดเสียงแผ่วมือที่สั่นเล็กน้อยบรรจงเช็ดเหงื่อและครามน้ำตาบนใบหน้ามีชัยอย่างแผ่วเบาราวกับว่ากลัวว่าคนตรงหน้าจะเจ็บแม้เพียงลมหายใจพี่นะพี่รู้ความในใจผมแล้วพี่รังเกียจผมไหมคำถามนั้นเบาแต่หนักมานะหยุดมือทันทีก่อนจะค่อยๆเงยหน้าสบตาราวกับกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตฟังนะพี่จะรังเกียจได้ยังไงเป็นบุญของพี่ต่างหากสำหรับพี่แล้วเกิดมาพี่ไม่เคยรักใครก็จริงฐานะและความเป็นอยู่ของพี่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีผู้หญิงคนไหนจะมาร่วมหอลงโรงกับพี่และอีกอย่างในความรู้สึกและในใจพี่ถ้าใครรักพี่ด้วยความจริงใจไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพี่สัญญาว่าพี่จะรักเขาคนเดียวและจะรักตลอดไปแต่ความรักในแบบนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปรอดนานแค่ไหนเป็นความรักที่จะต้องปิดบังน้องชัยเข้าใจไหมและพี่ก็กลัวอีกอย่างหนึ่งพี่กลัวน้องชัยทำให้พี่รักแล้วจากพี่ไปแล้วพี่จะทำยังไงพี่กลัวการสูญเสียกลัวความว่างเปล่ากลัวการโดนทอดทิ้งเหมือนอดีตตอนพี่เกิดก็โดนพ่อแม่ทิ้งให้อยู่ข้างถนนจนได้รับการช่วยเหลือจากสมภารวัดพี่ถึงได้มีลมหายใจถึงทุกวันนี้คำพูดนั้นเหมือนเปิดแผลเก่าที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังน้ำเสียงมานะสั่นแต่สายตากลับจริงจังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนพี่นะพูดจริงใช่ไหมผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมพี่ผมจะรักพี่คนเดียวและผมจะไม่มองใครอีกเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนพี่ผมรักพี่นะผมรักมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอกผมกลัวว่าจะเสียพี่ไปและทุกอย่างถูกเปิดเผยผมไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เก็บไว้ในใจแต่มันทรมานมากๆพี่รู้ไหมมันทรมานมีชัยพยายามกลั้นสะอื้นน้องชัยวันนี้เป็นวันที่พี่มีความสุขที่สุดมานะยิ้มทั้งน้ำตาพี่เคยมีความหวังเล็กๆว่าสักวันพี่อยากจะกอดน้องชัยในฐานะคนรักแต่ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ห้องทั้งห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของคน2 คนที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะวิชัยอมยิ้มนิดๆก่อนเอ่ยเสียงเบาขอกอดหน่อยมานะชะงักเหมือนเวลาในวินาทีนั้นหยุดเดินนุ้งชัยว่าอะไรนะผมบอกว่า
ขอกอดหน่อย มีชัยกางแขนออก รอยยิ้มสั่นๆปนกับน้ำตา มานะไม่พูดอะไรอีก เขาเข้าไปกอดทันที แน่น เหมือนกลัวว่าถ้าปล่อยมือคนตรงหน้าจะหายไป ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ สมัยตอนเป็นเด็กพี่หมั่นเคี้ยวเรามาก แก้มป่องตาโตผิวขาวน่ารัก พี่ชอบแอบหอมแก้มเราตอนเด็กๆอยู่บ่อยๆ ไม่น่าเชื่อว่าโตมาจะได้มีโอกาสได้หอมอีกครั้ง ทั้งสองน้ำตาคลอ เหมือนโหยหาสิ่งนี้มานาน แต่ต่างคนต่างมีกำแพงสูงที่กั้นกลางระหว่างพวกเขาทั้งสองคน แต่วันนี้มันพังทลายลงแล้ว ไม่มีกำแพงนั้นอีกต่อไป ทั้งสองกอดแน่น ในอ้อมกอดนั้นเหลือเพียงความคิดถึง ความผูกพัน เหมือนจากกันไปนานแสนนาน เหมือนได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และความรู้สึกนั้นที่ไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป น้องชัย ลุกไหวไหม ตัวเหม็นขนาดนี้จะนอนได้ไง ไปอาบน้ำนะ พี่ก็พูดเกินไป แต่พี่ไปอาบน้ำกับผมนะ มานะสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน ได้สิครับ พี่อยากได้ยินคำนี้มานานมาก ผมรู้นะ ว่าพี่แอบมองผมบ่อยๆ มานะยิ้มบางๆ สายตาอบอุ่นขึ้นอย่างปิดไม่มิด ผู้ชายอย่างพี่ได้รักน้องชายก็เป็นบุญที่สุดแล้ว ทั้งสองสบตา ยิ้มให้กัน ก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องน้ำทิ้งไว้เพียงคืนหนึ่ง ที่เปลี่ยนความผูกพันเดิม ให้กลายเป็นความรักที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป วิชัยหนุ่มหล่อจากฟ้ากรุงไกลวางฝันเมืองใหญ่ กลับใจบ้านนารับซื้อผักเขียวเรียงเต็มตา หลังจากที่ทั้งสองอาบน้ำเสร็จ ไอน้ำอุ่นยังลอยจางๆอยู่ในห้อง กลิ่นสบู่อ่อนๆผสมกับกลิ่นแชมพูติดอยู่บนผิวกาย ทั้งคู่เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยก่อนจะเดินออกมานั่งบนเตียงเดียวกัน ความเขินอายที่เคยมีเหมือนถูกชะล้างไปพร้อมสายน้ำเหลือเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย ครั้งหนึ่งเมื่อตอนอายุ 12 พวกเขาเคยกระโดดเล่นน้ำคลองด้วยกัน หัวเราะเสียงดังโดยไม่คิดอะไร แต่วันนี้ทุกอย่างต่างออกไป วิชัยในวัย 25 เติบโตเป็นชายหนุ่มเต็มตัว แววตา ท่าทาง ความนิ่งขรึมล้วนทำให้มานะใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ยิ่งความขาวยิ่งเพิ่มการสูบฉีดของหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มือไม้สั่นในบางครั้ง หัวใจที่เคยปิดตายกลับเต้นชัดเจนทุกครั้งที่อยู่ใกล้กัน ทั้งสองเอนตัวลงนอนหันหน้าเข้าหากัน ระยะห่างเพียงหมอนหนึ่งใบ แสงไฟหัวเตียงสีอ่อนสมสะท้อนดวงตาทั้งสองให้ดูอ่อนโยนกว่าทุกครั้งฤทธิ์แอลกอฮอล์แทบไม่หลงเหลือแล้ว เหลือเพียงสติสัมปชัญญะและความรู้สึกที่ชัดเจนกว่าเดิม ไม่น้องชัยมองหน้าพี่แบบนั้นล่ะ มานะถามพลางขยับตัวเล็กน้อยเมื่อถูกจ้องไม่วางตา ใจเขาเต้นช้าลงแต่หนักแน่นกว่าเดิม พี่เป็นคนไทยแท้หรือเปล่าครับ คำถามนั้นทำให้มานะขมวดคิ้ว งุนงงปนขำทำไมน้องชัยถามพี่แบบนั้นล่ะ วิชัยยิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะปลายจมูกของมานะเบาๆ ก็พี่หน้าเข้มคมแบบนี้เหมือนพระเอกหนังเก่าๆเลย ผมมองแล้วมันรู้สึกอบอุ่นไม่เหมือนใคร คำพูดนั้นทำให้มานะเผลอกลั้นหายใจ เสียงหัวใจตัวเองดังชัดในความเงียบ แค่นี้เองเหรอ หัวเราะเบาๆกลบความเขินก่อนจะพูดต่อเสียงนุ่ม พี่ก็แค่คนธรรมดาที่โชคดีมีคนมองแบบนี้ หรือจะเรียกว่าขายออกก็ได้ บรรยากาศบนเตียงอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด มีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้นั่นทำไมมันไม่ใช่ไซส์ธรรมดาทั่วไปหมายถึงไซส์คนไทยนะครับ มิชัยพูดพร้อมกับทำหน้าเกินตาและก้มหน้า ก่อนมานะจะหัวเราะขึ้นเบาๆ ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ไม่เคยเห็นของคนอื่นเหมือนกัน เพิ่งจะเห็นก็น้องชัยนี่ล่ะ มันอาจจะเป็นที่อายุด้วยไหม น้องชัยยังอายุน้อย ส่วนพี่อายุเยอะมันก็ต้องต่างกัน น้องชัยพอรับได้ไหมครับคำพูดนั้นทำให้มิชัยตกใจหน้าแดงขึ้นมาทันที พี่พูดอะไรเนี่ย ผมยังไม่เคยเลยพี่ เสียงมิชัยพูดพร้อมกับเน้นเสียง เปล่าพี่ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น พี่หมายถึงรับที่ตัวพี่ได้ไหมหมายถึงรับทุกส่วนที่เป็นตัวพี่ได้หรือไม่ครับ อ๋อได้สิครับผมชอบและผมรักพี่ที่เป็นตัวพี่ทั้งหมดนะครับผมยอมทุกอย่างขอแค่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพี่ก็พอ
มานะพูดพร้อมกับยิ้ม ผมไม่เคยมองใครแบบนี้นะพี่ เวลาพี่อยู่ใกล้ๆผมรู้สึกปลอดภัย วิชัยพูดช้าๆเหมือนกลัวว่าถ้าพูดดังเกินไปความรู้สึกนี้จะหายไป มานะนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปวางบนมือของวิชัยอย่างแผ่วเบาไม่รุกล้ำแต่มั่นคงพี่สัญญานะว่าถ้าวันไหนน้องชัยเหนื่อยหรือเจออะไรหนักๆพี่จะอยู่ข้างๆแบบนี้คำว่าแบบนี้ไม่ได้หมายถึงแค่คืนนี้แต่มันหมายถึงอนาคตที่ทั้งคู่เพิ่งกล้าคิดถึงวิชัยยิ้มบางๆดวงตาเริ่มอ่อนล้า ถ้าอย่างนั้นพี่อย่าหายไปไหนนะ ถ้าน้องชัยไม่ผลักพี่ออกไปพี่ก็จะไม่ไปไหนคำตอบนั้นทำให้วิชัยขยับเข้าใกล้อีกนิดระยะห่างของหมอนค่อยๆหายไปความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัดมันคือความเงียบของคนสองคนที่เริ่มมั่นใจในกันและกันแสงไฟหัวเตียงค่อยๆถูกปิดลงเหลือเพียงความมืดและลมหายใจสม่ำเสมอคืนนี้ไม่มีคำสัญญาใหญ่โตมีเพียงมือสองข้างที่จับกันไว้เบาๆและหัวใจสองดวงที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หนีความรู้สึกนี้อีกต่อไปในความมืดสลัวนั้นมีเสียงกระซิบเบาๆข้างหูวิชัยน้องชัยพี่ขอหอมแก้มได้ไหมคำถามนั้นทำให้วิชัยรู้สึกร้อนวูบที่ใบหน้าไม่พี่นะงั้นผมขอมากกว่าจูบได้ไหมหลังจากที่มานะได้ยินคำตอบนั้นมานะไม่รอช้าค่อยๆใช้มือสัมผัสแก้มของวิชัยขึ้นมาหอมเบาๆแต่วิชัยกลับจัดมานะนอนหงายขึ้นทันทีก่อนจะค่อยๆประทับริมฝีปากมานะช้าๆเบาๆแต่เร่าร้อนทันใดนั้นมานะกลับพลิกตัวขึ้นทับวิชัยแทนอารมณ์ของเขาในตอนนั้นเหมือนปลุกเสือที่ดุร้ายให้ตื่นขึ้นสายตาดุดันจ้องลึกเข้าไปในดวงตาหายใจหอบถี่จนหน้าอกกระเพื่อมความอดทนของเขาพังทลายเขาไม่สามารถยับยั้งอารมณ์ที่กำลังพุ่ยพุ่งณขณะนี้ได้การควบคุมสติความอ่อนโยนได้หายหมดสิ้นเหลือเพียงความต้องการปลดปล่อยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่มานะค่อยๆขยับสะโพกเบาๆตามสัญชาตญาณซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อนเขาเริ่มกดให้ลึกเพื่อตอบสนองความต้องการพี่นะเจ็บพี่เบาได้เบาช้าๆก่อนแต่ในขณะนั้นเสือที่กำลังหิวกระหายและแรงกดที่พุ่งสูงถึงขีดสุดเสียงกระซิบเบาๆข้างหูวิชัยพี่ไม่ไหวแล้วจะออกแล้วเสียงครางต่ำดังระงมอยู่ภายในห้องสี่เหลี่ยมใบหน้าแดงกล่ำหอบเหนื่อยด้วยอารมณ์รักอย่างถึงที่สุดมันทั้งร้อนแรงและหนักหน่วงกว่าที่เขาเคยทำเองหลายร้อยเท่าตัวสั่นสะท้านด้วยความเสียวทวีคูณร่างกายเกร็งเมื่อถึงจุดสุดยอดตอนนี้มานะนอนหมดแรงมีเพียงเสียงหายใจแรงและค่อยๆเบาลงหลังจากที่ทั้งคู่ปรนเปรอให้กันและกันด้วยความเต็มใจจนทั้งคู่แทบจะขาดใจไปหลายรอบใบหน้าแดงกล่ำหอบเหนื่อยด้วยอารมณ์รักอย่างถึงที่สุดทั้งคู่ก็หลับไปจากความเหนื่อยล้าแต่เต็มเปี่ยมด้วยความสุข วิชัยหนุ่มหล่อจากฟ้ากรุงไกลวางฝันเมืองใหญ่กลับใจบ้านนารับซื้อผักเขียวเรียงเต็มตาสืบงานครอบ เช้าของวันใหม่แสงแดดสีทองอ่อนส่องลอดผ่านผ้าม่านบางพลิ้วไหวตามแรงลมเครื่องปรับอากาศถูกปิดไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างอากาศยามเช้าจึงอบอุ่นกำลังดีเสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวจากต้นไม้หน้าต่างโรงแรมดังคลอเบาๆบรรยากาศสดใสเหมือนใจสองดวงที่เพิ่งค้นพบความหมายของคำว่ากันและกันทั้งสองยังนอนเคียงข้างกันผ้าห่มผืนเดียวคลุมร่างไว้ครึ่งตัวมือของใครคนหนึ่งยังวางทับกันอยู่โดยไม่รู้ตัวน้องชัยตื่นได้แล้วครับมานะกระซิบเสียงนุ่มพร้อมเขย่าปลายไหล่เบาๆคำพูดนั้นทำให้วิชัยค่อยๆลืมตาแล้วอมยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความฝันแต่เกิดจากความจริงที่เพิ่งเริ่มต้น เช้าแล้วเหรอครับทำไมเช้าเร็วจังยังไม่อยากตื่นเลยวิชัยค่อยๆขยับตัวจะลุกแต่แล้วก็ต้องชะงักอุ้ยเจ็บเมื่อคืนพี่ก็จัดเต็มเกินไม่สงสารผมเลยนะเขาขมวดคิ้วทำหน้าบึ้งปนเขินพี่ขอโทษมันลืมตัว
เจ็บมากไหมน้องชาย มานะรีบขยับเข้ามาใกล้ สีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด มือเอื้อมไปแตะหลังมืออีกฝ่ายอย่างห่วงใย รู้สึกปวดครับ เมื่อคืนตอนอาบน้ำมีเลือดซึมนิดนึงครับ เสียงวิชัยเบาลง แต่ไม่ได้มีความกลัว มีเพียงความเขินที่ยังหลงเหลืออยู่ ไปหาหมอไหมคำถามนั้นจริงจัง สายตาเต็มไปด้วยความรับผิดชอบมากกว่าความล้อเล่น ไม่เอา ผมอาย วิชัยรีบสายหน้าแรง สีหน้าจริงจังราวกับเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ไปก็ไม่ไปครับ แล้วไหวไหม ไหวดิ เจ็บแค่นี้ไกลหัวใจ ตีมันทีนึงดิ เขายิ้มแห้งๆ แต่แววตายังเป็นประกายขี้เล่นเหมือนเดิม ตีอะไรครับ มานะเลิกคิ้วทำหน้าซื่อเกินเหตุ คิ้วหนาปากเซ็กซี่ แต่ไม่รู้เรื่องออกจะซื่อบื้อทำให้วิชัยหมั่นเคี้ยวอยากจะกัดปากเสื้อให้ได้ ในใจมานะยิ่งดูยิ่งหล่อเข้ม เป็นผู้ชายที่น่ากอดน่าอยู่ด้วยตลอดเวลา เขาตกหลุมรักมานะอย่างเต็มเป่า ก็อะไรล่ะ ที่ทำให้ผมเจ็บอะก็ตีอันนั้นแหละ วิชัยอมยิ้มที่มุมปากแกล้งทำเสียงดุ อย่าตีมันเลย สงสารมันน่าสงสารนะ ตัวดำๆขี้เหร่ถ้าจะตีที่พี่แทนนะคำกระซิบแผ่วเบาพร้อมสายตาหวานที่ส่งไปโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม ทั้งสองมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของความเขินอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของความสบายใจ หลังจากนั้นทั้งสองลุกขึ้นเตรียมตัวกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เสื้อผ้าถูกสวมใส่อย่างเรียบร้อยบทบาทนายกับลูกน้องถูกหยิบกลับมาใช้อีกครั้งโลกภายนอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่โลกภายในของคนสองคนเปลี่ยนไปตลอดกาลวันเวลาผ่านไปวิชัยตัดสินใจเปลี่ยนคนส่งของจาก2 คนเหลือเพียง1 เดียวคนนั้นคือมานะทุกครั้งที่ต้องไปส่งสินค้าให้โรงแรมหรือร้านอาหารภายในตัวเมืองพวกเขาจะใช้โอกาสนั้นพักค้างคืนไม่ใช่เพราะความลับที่ต้องซ่อนแต่เพราะที่นั่นคือสถานที่ที่หัวใจของทั้งสองได้ซื่อสัตย์ต่อกันช่วงนี้เป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันช่วงที่ผลไม้สุกงอมเต็มที่ความหอมหวานที่เชื้อเชิญยากจะหักห้ามใจมันเป็นความร้องที่ต้องการปลดปล่อยแต่ความสัมพันธ์นั้นยังคงเรียบง่ายยังคงเงียบยังต้องระวังสายตาผู้คนความลับของเขาทั้งสองยังคงเป็นความลับไม่มีใครรู้ไม่มีใครสงสัยแต่ในทุกครั้งที่รถกระบะวิ่งออกจากตลาดแล้วมุ่งหน้าไปยังโรงแรมเดิมรอยยิ้มเล็กบนใบหน้าทั้งคู่คือคำตอบของทุกอย่างมันไม่ใช่ความทุกข์ไม่ใช่ความหลงไหลชั่วคราวแต่มันคือความสุขที่ค่อยๆเติบโตในแบบที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจและจนถึงวันนี้ความลับนั้นยังคงเป็นของพวกเขาเพียง2 คน วิชัยหนุ่มหล่อจากฟ้ากรุงไกลวางฝันเมืองใหญ่กลับใจบ้านนารับซื้อผักเขียวเรียงเต็มตาสืบงานครอบครัวที่พ่อแม่ฝากมาธุรกิจใหญ่โตคนงานมากมาย